นี้นะคะเป็นทริปภายในประเทศนะคะของสายการบินแอร์เอเชียนะคะเก้าอี้ข้างในก็ประมาณนี้เลยค่ะกว้างมากเลยคือผู้ชายเนี่ยนะคะผู้ชายขายาวๆก็นั่งได้สบายมากเลยค่ะตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับวางกระเป๋านะคะใครมีเป้ก็วางลงไปณจุดนี้นะคะแบบนี้เลยผู้หญิงก็ยิ่งสบายใหญ่เลยค่ะพื้นที่เหลือเยอะแยะเลยค่ะข้างในก็สะดวกสบายนะคะตรงนี้เป็นชั้นสำหรับเราปลดตรงนี้ออกมาก็จะเป็นสำหรับรับประทานอาหารได้นะคะตรงนี้จะมีคู่มือต่างๆนะคะโอเค